Okay, not a lot of time. All right, so we've looked at all the Gospels. ก็เราดูพระกิตติคุณไปแล้วทั้ง4เล่ม We looked at the book of Acts last week. แล้วสัปดาห์ที่แล้วเราศึกษาพระธรรมกิจการนะครับ And what's going to come next in the New Testament? ก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปหลังจากนี้ในพระคัมภีร์ใหม่นะครับ All the letters of Paul, right? ก็จะเป็นจดหมายของอาจารย์เปาโลนะ So this guy named Paul, he wrote a third of the New Testament. ก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเปาโลเนี่ยเขียนพระคัมภีร์ใหม่ประมาณ1 ใน 3เลยนะของพระคัมภีร์ใหม่ And so I don't think we're not going to look at like every one of his letters. เราคงจะไม่ได้ไปศึกษาทุกฉบับของอาจารย์เปาโลนะครับ But we'll kind of highlight some of the key parts of some of the letters. แต่ว่าเราจะมาเน้นย้ำในบางจุดซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของจดหมายบางฉบับของอาจารย์เปาโล But what I want to do this morning is just look at the man himself. แต่สิ่งที่อยากจะทำด้วยกันในเช้าวันนี้ในบ่ายวันนี้นะก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของเปาโลเอง We talked about him a little bit last week. ก็เราได้พูดถึงเขาไปบ้างแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ But I want to really look at his conversion story. แต่วันนี้อยากจะพาไปดูตอนที่เปาโลมาเชื่อพระเจ้า So you can actually open up to Acts chapter 9. ก็อยากให้เปิดไปด้วยกันนะครับในกิจการบทที่ 9 ครับ But the first time we actually meet Paul is in Acts 7 and 8. จริงๆเราในพระคัมภีร์เนี่ยพบอาจารย์เปาโลครั้งแรกในประมาณบทที่ 7 บทที่ 8 ของกิจการนะครับ There was one of the disciples named Stephen. ในเวลานั้นมีสาวกนะครับมีคนหนึ่งในหมู่สาวกที่ชื่อว่าสเตเฟนนะครับ And Stephen in chapter 7, he gives a defense of his faith. แล้วก็สเตเฟนนะครับก็ได้ประกาศความเชื่อของเขาในบทที่ 7 นะครับ But he is ultimately going to be killed. แต่สุดท้ายแล้วก็ถูกฆ่านะครับ They're going to stone him to death. ก็จะมีเขาจะถูกหินขว้างตาย And it tells us in chapter 8แล้วก็พระคัมภีร์บอกเราในบทที่ 8 นะครับ that Saul, so this guy named Saul, was there when Stephen was stoned. ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าซาโลเนี่ยที่อยู่ในเหตุการณ์ในขณะที่สเตเฟนถูกก้อนหินปาตาย And then it says it was on this day that the great persecution began. แล้วก็พระคัมภีร์ก็บันทึกว่าในตั้งแต่ในวันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยก็จะเป็นช่วงแห่งการกดขี่ข่มเหงอย่างมากมายเกิดขึ้น And it's not a persecution of the Roman people against Christians. และนั่นไม่ใช่การกดขี่ข่มเหงโดยอาณาจักรโรมันต่อคนที่เป็นคริสเตียนด้วยนะครับ And this time it's the Jewish people against other Jewish people who believe in Christ. แต่ในเวลานั้นเนี่ยจะเป็นการกดขี่ข่มเหงซึ่งเกิดขึ้นจากคนยิวกันเองเนี่ยที่กดขี่ข่มเหงคนยิวอื่นๆที่มาเชื่อพระเจ้า And so this guy named Saul, he's at the front and center of this. แล้วก็เพราะฉะนั้นนะครับคนนี้ที่ชื่อว่าซาโลเนี่ยเหมือนเป็นตัวหัวหน้าเลยนะครับของเป็นจุดศูนย์กลางของการกดขี่ข่มเหงนี้เลยนะครับ So let's read what it says in chapter 9, verse 1 and 2. เพราะฉะนั้นให้เราเริ่มต้นนะครับจากกิจการบทที่ 9 ข้อ 1 ข้อ 2 ก่อนเลยนะครับบอกว่าบทที่ 9 นะครับข้อที่ 1 ถึง 2 นะครับฝ่ายซาโลยังถูกคำรามกล่าวว่าจะฆ่าศิษย์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเสียจึงไปหามหาปุโรหิตประจำการขอหนังสือไปยังธรรมศาลาในเมืองดามัสกัสเพื่อว่าถ้าผู้ใดถือทางนั้นไม่ว่าชายหรือหญิงจะได้จับมัดพามายังกรุงเยรูซาเล็ม So this guy Saul, he absolutely hates Christians. ก็คนนี้นะครับที่ชื่อว่าซาโลเนี่ยนะครับเขาเกลียดคริสเตียนมากค่ะ And the reason is that he did not believe that Jesus was Messiah. ก็สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าซาโลเนี่ยเขาไม่เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเมสสิยา So you have this group of Jewish people that have come to believe. ก็คือในเวลานั้นเนี่ยมีกลุ่มคนที่เป็นคนยิวกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่มาเชื่อพระเยซู And then you have people like Saul who do not believe. แล้วก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เหมือนกับซาโลเนี่ยที่ไม่ได้เชื่อ And so in Saul's eyes, these people that are praising Jesus, ฉะนั้นในสายตาของซาโลหรืออาจารย์เปาโลเนี่ยที่เขาจะมองคนที่สรรเสริญพระเยซูเนี่ย he thinks that they are insulting God. คือเขามองว่าคนเหล่านี้กำลังดูหมิ่นพระเจ้าอยู่ This would be like, some of you guys in the room. ก็ยกตัวอย่างเช่นประมาณว่าสมมติว่ามีสักบางคนในห้องนี้นะ You start saying that Muhammad is Messiah. คือเหมือนกับสมมติมีคนหนึ่งในห้องนี้บอกว่าโมฮัมเหม็ดเนี่ยเป็นพระเมสสิยา Ruud and I
Maybe we want to stone you, ผมกับรุ่นก็อาจจะอยากเอาหินขว้างคุณเลยก็ได้นะ right? Because we know he is not Messiah. เพราะเรารู้ว่าไม่ใช่พระเมสสิยา So this is how Saul feels about Jesus, because at this time he doesn't know he is Messiah. ฉะนั้นนี่จึงเป็นความรู้สึกของอาจารย์เปาโลที่มีต่อพระเยซูด้วยเพราะในเวลานั้นเนี่ยเปาโลยังไม่เข้าใจว่าพระเยซูเป็นพระเมสสิยา He thinks that this is a false claim. อาจารย์เปาโลเขาคิดว่าการมาอ้างแบบนี้เป็นการอ้างแบบกล่าวเท็จนะฮะ And so, in a way, what Saul is doing, we can respect it. คือในแง่หนึ่งเราก็มันเป็นอะไรอ่ะเป็นสิ่งที่น่านับถือในสิ่งที่เขาทำนั้น Because he loves เพ God, ราะว่าเขารักพระเจ้าใช่ไหม and because anybody that goes against God, แล้วใครก็ตามที่มาต่อต้านพระเจ้าเนี่ย or says some false ห things, รือมาพูดสิ่งที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับพระเจ้าเนี่ย he wants to keep law and order. คือเปาโลนี่ก็อยากจะทำให้มันถูกต้องนะพูดง่าย The problem, of course, ๆแต่ปัญหานะครับแน่นอน is that Paul is the one who is wrong. ก็คือเป็นเปาโลต่างหากที่เขาเป็นฝ่ายผิดในเวลานั้นใช่ไหม He just doesn't know it. คือเขายังไม่เข้าใจและยังไม่รู้ในเวลานั้นนะครับ So he is actively persecuting ฉะ Christians. นั้นในเวลานั้นเปาโลจึงเหมือนกับกดขี่ข่มเหงคริสเตียนอย่างขมักเขม้นเลยนะครับ And that's what we read there in verses 1 and 2. ฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องราวของข้อ1ข้อ2นั่นแหละ Then something happens, so let's read verse 3 to 6. แล้วก็ลองอ่านต่อนะครับแต่มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นในข้อที่3ถึง6นะครับเมื่อซาโลเดินทางไปใกล้จะถึงเมืองดามัสกัสในทันใดนั้นมีแสงสว่างส่องมาจากฟ้าล้อมตัวเขาไว้รอบซาโลจึงล้มลงถึงดินและได้ยินพระสุรเสียงตรัสมาว่าซาโลซาโลเอ๋ยเจ้าข่มเหงเราทำไมซาโลจึงทูลถามว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงเป็นผู้ใดพระองค์ตรัสว่าเราคือเยซูซึ่งเจ้าข่มเหงแต่เจ้าจงลุกขึ้นเข้าไปในเมืองและเจ้าจะต้องทำประการใดจะมีคนบอกให้รู้ This is an incredible encounter. นี่เป็นการพบพระเจ้าอย่างแบบมหัศจรรย์มากเลยนะครับ He is on his way into the city to arrest and kill more คือ Christians. เปาโลกำลังเดินทางไปยังเมืองหนึ่งเพื่อที่จะไปกดขี่ข่มเหงแล้วก็จับกลุ่มคริสเตียนเนี่ย And then there's a voice, แต่แล้วก็มีแสงมีเสียงนะครับ and it's Jesus himself, the risen Lord. แล้วก็เป็นของพระเยซูผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์เนี่ย Not just risen, but actually ascended. ไม่ใช่แค่พระองค์ทรงมีพระชนม์อยู่นะแต่พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายและทรงเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เนี่ย Speaking to him from the heavens. แล้วพระเจ้าตรัสกับเขามาจากสวรรค์เลยนะ And Saul, who are you, Lord? แล้วซาโลก็ถามว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เป็นใคร And when he says Lord in this case, และเมื่อซาโลบอกว่าพระองค์คำว่าพระองค์เจ้าข้าตรงนี้นะครับ he is not saying you are the Son of God, you are the Lord. คือมันไม่ได้เปาโลยังไม่ได้ยอมรับหรือว่ารับเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้าในเวลานั้นนะครับ Lord is also a word that they use to say sir. แต่ว่าเหมือนกับเป็นคำเพราะที่เรียกว่าท่านอะไรประมาณนี้นะครับ Like who are you, sir? ว่าท่านเป็นผู้ใดแบบนี้ประมาณนี้นะครับ Who are you, master? ว่าเจ้านายเป็นใครประมาณนี้นะครับ But he didn't mean it like Christians would mean it. แต่มันยังไม่ได้หมายความในนัยยะของการเป็นคริสเตียนว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของคริสเตียน And then Jesus tells them, I'm actually the Lord, this is Jesus. แต่แล้วพระเยซูก็เป็นผู้บอกซาโลในเวลานั้นเลยก็ใช่เลยว่าพระองค์เนี่ยเป็นพระเจ้าเลย And notice he says, I'm the one you were persecuting. แล้วพระเยซูก็พูดชัดเลยนะครับว่าพระเยซูเองเนี่ยเป็นผู้ที่ซาโลกำลังข่มเหง So to persecute the people of God is to persecute God himself. ฉะนั้นการที่กดขี่ข่มเหงคนของพระเจ้าก็จึงเท่ากับการกดขี่ข่มเหงพระเจ้าเองโดยตรงเลยครับ So Jesus, he doesn't have much to say here. คือตรงนี้พระเยซูไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับ He just tells him, get up and go into the city and I'll show you what has to happen ก็ now. พระองค์แค่บอกว่าเข้ามาในเมืองนะแล้วเดี๋ยวจะมีคนมาบอกว่าจะต้องทำยังไงต่อ And then we read on in 7 through 9. แล้วก็ข้อ7ถึงข้อ9นะครับคนทั้งหลายที่เดินทางไปด้วยกันก็ยืนนิ่งพูดไม่ออกได้ยินพระสุรเสียงนั้นแต่ไม่เห็นใครฝ่ายซาโลได้ลุกขึ้นจากพื้นดินเมื่อลืมตาแล้วก็มองไม่เห็นมองอะไรไม่เห็นเขาจึงจูงมือท่านไปยังเมืองดามัสกัสตาของท่านก็มัวไปถึง3 วันและท่านไม่ได้กินหรือดื่มอะไรเลย So the people around Saul, they don't know what to think about this. คือคนที่อยู่รอบตัวเปาโลก็ไม่รู้ว่าจะคิดแบบว่างงกับเหตุการณ์นี้นะไม่รู้จะคิดยังไงอะไรเงี้ย And then Saul gets up just as Jesus told him to do. แล้วเปาโลนะครับซาโลเนี่ยเขาก็ทำเหมือนที่พระเยซูบอกเขาที่ได้ยินเสียงนะก็ลุกขึ้นเข้าไปในเมือง But now he cannot see. แต่ว่าปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยเขากลับมองไม่เห็น And
And for 3 days he cannot see. ก็คือมองไม่เห็นไป3 วันนะ And I believe he also has some sense of shock. คือคิดว่าในแง่หนึ่งเนี่ยเปาโลคือช็อกมากในเวลานั้นนะ Would you have some sense of shock? คือถ้าเกิดเจอแบบนี้เราจะช็อกไหมฮะ See, some people they read about how he doesn't eat or drink, คือบางคนอ่านว่าเอ๊ะทำไมเปาโลถึงไม่กินข้าวนะ3 วันเนี่ย and they think, oh, he's decided to fast. ก็บางคนก็บอกว่าโอ๊ยมาเปาโลอดอาหารแน่เลยแบบนี้ No, ไม่ใช่นะครับ that's not like there's words that the Bible would use if they were trying to tell us คือ that. ถ้าเปาโลเขาจะอดอาหารเลยแบบนี้จะเป็นอีกคำหนึ่งนะครับ I think it has more to do with his whole world has just been turned upside แต่น่า down. จะเป็นในกรณีที่เหมือนกับเปาโลเนี่ยคือโลกทั้งโลกของเขาเนี่ยเหมือนถูกคว่ำเลยนะ So if you are blinded for 3 ส days มมติว่าเราถูกทำให้ตาบอดไป3 วัน and you're so shocked you're not even eating, you're not even แล้ว drinking, ก็คืออยู่ในสถานการณ์ที่เราช็อกมากจนแบบกินอะไรไม่ได้ดื่มอะไรไม่ได้เนี่ย what do you have? แล้วคุณมีอะไรครับในเวลานั้น You have time. คุณมีเวลาใช่ไหม And what do you do with your time when you cannot see? แล้วเวลาคุณมองอะไรไม่เห็นเลยคุณใช้เวลาคุณทำอะไรได้ You think. ใช้เวลาคิดใช่ไหมครับ So for these 3 days, I think what Paul was doing, ฉะนั้นใน3 วันนี้สิ่งที่ผมคิดว่าเปาโลทำนะ this very one that he was persecuted, ก็คือว่ามีผู้เนี้ยที่เปาโลเขาได้กดขี่ข่มเหงมาเนี่ย the one whom he had denied, คนที่เขาได้ปฏิเสธมาตลอดเนี่ย he rejected. คนที่เขาได้ไม่ยอมรับเนี่ย Now this very Jesus has spoken to him, แต่ตอนเนี้ยพระเยซูองค์เนี้ยได้พูดกับเขาโดยตรง appeared to him, ได้ปรากฏกับเขา blinded him. แล้วก็ทำให้เขามองไม่เห็นเนี่ย So now I think what Saul is doing, ฉะนั้นในสิ่งที่เซาโลกำลังทำในเวลานี้เนี่ย he's taking everything he thought he knew about the Old Testament, คือเซาโลเขาก็คงจะคิดถึงทุกสิ่งที่เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระคัมภีร์เดิมเนี่ย and now he has to rework everything. คือเหมือนต้องประมวลใหม่หมดเลย He has to ask himself, man, what have I been doing? แล้วก็ต้องถามตัวเองใช่ไหมครับว่าที่ผ่านมาเราทำอะไรไปนะ And then he has to reread everything or re-understand ก็คือ everything เหมือนกับต้องปรับความเข้าใจใหม่ทั้งหมดเลยนะ to ultimately see how Jesus is the one who fulfilled the prophecy. ก็คือเพื่อจะได้เห็นว่าพระเยซูทรงเป็นผู้นั้นที่มาเติมเต็มพันธสัญญาทำให้พระสัญญาและคำพยากรณ์สำเร็จทั้งหมดได้อย่างไร And I think for all of us, before we become Christians ก็เราทั้งหลายด้วยนะครับก่อนที่เรามาเป็นคริสเตียนเนี่ย and we're introduced to Jesus, และเมื่อมีคนมาแนะนำให้เรารู้จักพระเยซู any of us who have become Christians, ใครก็ตามที่มาเชื่อพระเยซูเนี่ย we had to have had some similar process. เราน่าจะต้องมีเวลาประมวลผลคล้ายๆกับเปาโลใช่ไหม We had some kind of worldview before we knew Jesus. ก่อนที่เราจะมารู้จักพระเยซูเรามองโลกแบบหนึ่งใช่ไหมครับ We had beliefs, เรามีความเชื่อ ideas about God, เรามีความคิดต่างๆเกี่ยวกับพระเจ้า about heaven and hell, เกี่ยวกับสวรรค์นรก and about like our purpose. แล้วก็คิดเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ And as soon as we meet Jesus, แต่ณเวลาที่เราได้พบพระเยซู we have to rethink everything we thought we knew. เราจะต้องคิดใหม่หมดเลยทุกสิ่งที่เราเคยคิดว่าเรารู้มา We have to rearrange our life around Him. เราจะต้องปรับเปลี่ยนชีวิตของเรารอบพระองค์ So this is what Paul, he's the ultimate example of ฉะ this. นั้นเปาโลหรือซาโลเนี่ยจึงเป็นตัวอย่างที่ดีมากในเรื่องนี้นะครับ Because many of us, we weren't really against Jesus before we knew Him. คือบางคนในห้องนี้ก็อาจจะแบบก่อนจะรู้จักพระเยซูอาจจะไม่ต่อต้านพระเยซูนะ We weren't rounding up Christians and killing เรา them, อาจจะไม่ได้ไปจับคริสเตียนมาแล้วก็ฆ่าคริสเตียนนะ right? We just really didn't believe. เราแค่อาจจะไม่เชื่อเฉย But this guy was against it. ๆแต่เปาโลเองเนี่ยเขาต่อต้านเลยนะ So it's a real change, transformation in ฉะ his นั้น life. การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จึงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยสำคัญมากสำหรับชีวิตของเขา So that's where Paul is right now in his life. ฉะนั้นณจุดนั้นเป็นจุดหนึ่งในชีวิตของเขาเลยนะ And then meanwhile, in the city in Damascus, และในขณะเดียวกันในเมืองดามัสกัสเนี่ยนะครับ God is preparing another man to receive Saul. พระเจ้ากำลังจัดเตรียมอีกคนหนึ่งไว้เพื่อต้อนรับเปาโล So let's read 10 to 14. ในข้อ 10 ถึง 14 นะครับ ในเมืองดามัสกัสมีศิษย์คนหนึ่งชื่ออานาเนียองค์ผู้เป็นเจ้าได้ตรัสกับผู้นั้นโดยนิมิตว่าอานาเนียเอ๋ยอานาเนียจึงทูลตอบว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์อยู่ที่นี่พระองค์จึงตรัสกับเขาว่าจงลุกขึ้นไปยังที่ถนนที่เรียกว่าถนนตรงถามหาชายคนหนึ่งชื่อซาโลชาวเมืองทาร์ซัสอยู่ในตึกของยูดาสเพราะดูเถิดเขากำลังอธิษฐานอยู่และเมื่อเขาได้เห็นคนหนึ่งชื่ออานาเนียเขามาวางมือบนเขาเพื่อเขาจะเห็นได้อีกแต่อานาเนียทูลตอบว่าพ
ระองค์เจ้าข้าพระองค์ได้ยินหลายคนพูดถึงคนนั้นว่าเขาได้ทำร้ายวิสุทธิชนของพระองค์ในกรุงเยรูซาเล็มมากและในที่นี้เขาได้อำนาจมาจากพวกมหาปุโรหิตให้ผูกมัดคนทั้งปวงที่อธิษฐานออกพระนามของพระองค์ Do you understand why Ananias feels the way he does? พอจะเข้าใจความรู้สึกของอานาเนียไหมครับว่าทำไมอานาเนียถึงมีความรู้สึกแบบนั้น He's like, God, this Saul guy is famous for killing Christians. อานาเนียบอกว่าพระเจ้าคนที่ชื่อซาโลเนี่ยเขามีชื่อเสียงมากเลยนะในเรื่องการฆ่าคริสเตียน Like this guy, was there when Stephen was stoned. He oversaw that thing. คือซาโลเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นตอนที่สเตเฟนถูกก้อนหินขว้างตายเนี่ยเขาเป็นคนนำเลยด้วยซ้ำนะ Like Saul might very well be the most responsible person behind the persecution. คือซาโลเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีเรียกว่าอะไรมีแรงผลักดันเยอะที่สุดในการกดขี่ข่มเหงคริสเตียนในยุคนั้นเลย So Ananias isn't sure that God has a good idea. เพราะฉะนั้นอานาเนียเขาจึงไม่แน่ใจว่าพระเจ้าที่บอกเขาเนี่ยเป็นความคิดที่ดีหรือเปล่านะ Sometimes we act like that. แล้วบางครั้งเราก็ทำแบบนั้นใช่ไหมฮะ We think God doesn't know what He's doing. เราจะคิดว่าพระเจ้าไม่รู้หรอกว่าพระองค์กำลังทำอะไรอยู่ใช่ไหม This Ananias he's questioning. เพราะฉะนั้นอานาเนียกำลังทำก็คือกำลังตั้งคำถามกับพระเจ้า Like God, did you forget who this dude was? พระเจ้าคงลืมไปแล้วเหรอว่าคนนี้คือใครเนี่ย All right, and so after this objection that he ฉะ has, นั้นหลังจากค้านพระเจ้าแล้วนะฮะ Jesus responds, verse 15 and พระองค์ 16. ก็ตอบกลับมาในข้อ15-16นะครับฝ่ายองค์พระเจ้าตรัสกับท่านว่าจงไปเถิดเพราะว่าคนนั้นเป็นภาชนะที่เราได้เลือกสรรไว้สำหรับที่จะนำนามของเราไปยังบรรดาประชาชาติกษัตริย์และผู้อิสราเอลเพราะว่าเราจะแสดงให้เขาเห็นว่าเขาจะต้องทนทุกข์ลำบากมากเท่าใดเพราะนามของเรา So it's interesting, on the one hand, Saul is referred to as a chosen instrument. ในแง่หนึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะครับที่พระเจ้าเรียกเปาโลว่าเป็นภาชนะที่ได้เลือกสรรไว้ And it's really cool, and I believe all of us are chosen มัน instruments. เป็นอะไรที่เท่มากเลยนะครับจริงๆผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนที่เป็นภาชนะที่พระเจ้าเลือกไว้เหมือนกัน Now we're not all going to be chosen for the same things that Paul was. แน่นอนนะครับเราไม่ได้เป็นภาชนะที่จะทำในสิ่งที่เปาโลทำแบบเป๊ะๆทุกอย่าง We're not empowered in the same way that he was. คือเราไม่ได้ถูกเจอตั้งไว้ในลักษณะเดียวกัน We're not apostles in the same คือ sense. เราไม่ได้เป็นอัครทูตเหมือนเปาโลแบบอย่างนั้นนะ But we're all instruments of Yahweh. แต่แน่นอนเราทุกคนเป็นภาชนะของพระเจ้า But at the same time, even as his chosen instrument, แต่ในขณะเดียวกันในขณะที่เป็นภาชนะของพระเจ้าเนี่ยนะครับ Jesus says, I will show him how much he must suffer for my name. พระองค์กลับบอกว่าคนเนี้ยจะต้องทนทุกข์มากแค่ไหนเพื่อพระนามของพระองค์ And this is another thing we talked about with that prosperity gospel. และนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะที่เราเคยคุยกันไปเรื่องการสอนผิดเกี่ยวกับคำสอนเรื่องความมั่งคั่งนะ And those people, they don't talk about this. คือคนเหล่านั้นไม่เคยสอนข้อนี้เลยนะ He says, hey Saul, I've chosen you. คือเขามาจะสอนแค่ว่าพระเจ้าเลือกเปาโลนะ And people are going to look at you and see a ton of suffering. แต่ว่าคือทุกคนเนี่ยจะเห็นการทนทุกข์ยากลำบากมากมายในชีวิตของเขา And just to summarize one author, he said something like ก็จะ this. มีผู้เขียนหนังสือคนหนึ่งนะครับเขาสรุปไว้เกี่ยวกับความทุกข์นะ Saul's body would show his suffering. ก็คือบอกว่าร่างกายของเปาโลเนี่ยจะแสดงให้เห็นเลยว่าความทุกข์ยากของเขามากแค่ไหน He would be in prison. เขาจะถูกจำคุก He would endure all kinds of จะ beatings. ต้องถูกตีสารพัดนะ He would be stoned. จะถูกก้อนหินปานะครับ He would be shipwrecked. แล้วก็จะเรือแตกด้วยนะครับ He would have a near drowning experience. ก็คงจะจมน้ำแหละไม่จมน้ำแหละ He would be ambushed. แล้วก็จะถูกซุ่มโจมตีด้วยนะ He would be robbed. จะถูกขโมยนะฮะ He would experience insomnia, แล้วก็จะนอนไม่หลับครับ starvation, อดอาหาร loneliness, ความเหงา disease, โรคภัยไข้เจ็บ hypothermia. อาการร่างกายที่ร้อนมาก Like in his letters and in the book of Acts, we learn that Paul endured all that and more. ในพระคัมภีร์กิจการเราเห็นว่าเปาโลเนี่ยเจอความทุกข์ยากลำบากมากมายทั้งหมดเหล่านี้และยิ่งกว่านั้นอีก And he also tells us he was constantly stressed out about the church. แล้วก็พระคัมภีร์ก็บอกบ่อยมากเลยว่าเปาโลเนี่ยเครียดจัดเลยนะเมื่อต้องทำงานกับคริสตจักร All the responsibility and all the babysitting. คือมีต้องทั้งงานรับเขาไม่ชอบต่างๆแล้วก็ต้องเหมือนมานั่งเฝ้าเด็กนะครับพวกนี้ But all of this suffering แต่ว่าสิ่งต่างๆความทุกข์ยากลำบากทั้งหมดที่เปาโลรับเนี่ย for him and for us สำหรับเปาโลเองและสำหรับเรา is ordained by God. ทั้
ทั้งหมดเนี่ยพระเจ้าทรงแต่งกำหนดไว้นะ Like it's promised to people to follow คือพระ Jesus. เจ้าสัญญาไว้เลยว่าคนที่เชื่อเดินตามพระองค์เนี่ยเจอแน่ But it ultimately it grows us. แต่ในที่สุดแล้วสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราเติบโต It forces us to trust in God and turn to คือ Him. สิ่งเหล่านี้จะบังคับให้เราเนี่ยต้องพึ่งพาพระเจ้าแล้วก็แสวงหาพระองค์ And the suffering is for our glory เพราะ ultimately. ฉะนั้นในแง่หนึ่งนะพระเจ้าก็ทำให้เรามีสง่าราศีผ่านความทุกข์ยากลำบาก But again, this is another place in the Bible where you see suffering is a certainty for Christians. ดังนั้นนี่จึงเป็นอีกจุดหนึ่งในพระคัมภีร์นะครับที่พระเจ้าบอกว่าคนที่เป็นคริสเตียนเนี่ยจะต้องเจอความทุกข์แน่นอน It should never shock us like, oh my goodness, I became a Christian and I'm losing things. ดังนั้นเราต้องห้ามตื่นเต้นเลยนะครับว่าเมื่อเรามาเป็นคริสเตียนแล้วอาจจะต้องสูญเสียสิ่งนั้นสิ่งนี้เลย It's the reality of the Christian นั่นเป็น life. ความจริงของชีวิตคริสเตียนเลย Okay, back to the story. ก็กลับมาอย่างเรื่องราวของเรานะครับ So what happens next? Let's read 17 through 19. สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนะครับ 17-19 ครับอานานีนั้นก็ไปและเข้าไปในตึกวางมือบนเซาโลกล่าวว่าพี่เซาโลเอ๋ยองค์ผู้เป็นเจ้าคือพระเยซูได้ทรงปรากฏแก่ท่านท่ามกลางทางที่ท่านมานั้นได้ทรงใช้ข้าพเจ้ามาเพื่อท่านจะเห็นได้อีกและเพื่อท่านจะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มบริบูรณ์และในทันใดนั้นมีอะไรเหมือนเกล็ดตกจากตาของเซาโลแล้วก็เห็นได้อีกท่านจึงลุกขึ้นรับบัพติศมาพอรับประทานอาหารแล้วก็มีกำลังขึ้น Okay, so very, very simple, right? ก็ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ Ananias says, hey, here's why I'm receiving you. ก็อานานีก็บอกเลยนะว่ามาต้อนรับเพราะอะไร You're going to get your sight back. แล้วก็คุณจะได้มองเห็นอีกครั้งนะ You're going to be filled with the Spirit. พระเจ้าจะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของคุณเต็มบริบูรณ์นะ And then he does get his sight back. แล้วซาโลก็มองเห็นอีก And then he gets up and he's baptized. แล้วก็ลุกขึ้นรับบัพติศมาเลย And then he eats. แล้วก็กินข้าว Apparently he had not eaten until he got his sight and was baptized. เห็นไหมฮะไม่กินข้าวจนรับบัพติศมาเสร็จแล้วนู่นเลยนะ So there's this incredible, this is like I guess a physical picture ฉะนั้นนี่จึงเป็นภาพทางแบบภาพทางกายภาพเลยนะ that also like tells us about what's happening spiritually. ที่แสดงให้เราเห็นถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในฝ่ายวิญญาณ Right? He's having his physical eyes open. คือเป็นตาฝ่ายร่างกายกายภาพเนี่ยได้มองเห็นอีกครั้งใช่ไหม He's having his physical stomach satisfied. แล้วท้องของเขาที่เป็นท้องฝ่ายร่างกายเนี่ยก็เต็มไปด้วยอาหารใช่ไหมฮะ But at the same time, he's being spiritually แต่ satisfied. ในขณะเดียวกันเป็นชีวิตฝ่ายวิญญาณของเขาเนี่ยที่ได้รับการเติมเต็ม Having his eyes spiritually open. แล้วก็สายตาฝ่ายวิญญาณของเขาเนี่ยมองเห็น So both of those things are happening simultaneously. ฉะนั้นสิ่งทั้งร่างกายและจิตวิญญาณของเปาโลจึงเกิดขึ้นพร้อมๆกันเลยเป็นภาพเดียวกัน And Saul he's ultimately going to become Paul. แล้วก็ในที่สุดเนี่ยซาโลจะเปลี่ยนชื่อเป็นเปาโลนะครับ And he's going to go from having been the greatest persecutor that the church ever knew แล้วเขาจะถูกเปลี่ยนครับจากคนนักกดขี่ข่มเหงที่ชื่อดังที่สุดที่เคยกดขี่ข่มเหงคริสเตียนเนี่ย to the greatest missionary that she ever had. แล้วก็จะกลายเป็นมิชชันนารีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คริสตจักรเคยมี From one who oversees all of these stonings จากคนหนึ่งที่เป็นผู้บงการการขว้างปาก้อนหินครั้งนั้น to someone who is going to himself be stoned. กลายมาเป็นคนนั้นที่วันหนึ่งจะถูกหินขว้างปา And really the rest of his life can be summed up by verses 20 through 22. ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเปาโลก็สรุปได้นะจากข้อ 20 ถึง 22 นะครับบอกว่าท่านไม่ได้รีรอท่านประกาศตามธรรมศาลากล่าวเรื่องพระเยซูว่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า คนทั้งหลายที่ได้ยินก็พากันประหลาดใจแล้วว่าคนนี้ไม่ใช่หรือที่ได้ทำร้ายคนในกรุงเยรูซาเล็มที่อธิษฐานออกพระนามนี้ และเขามาที่นี่หวังจะผูกมัดพวกนั้นส่งให้พวกมหาปุโรหิต แต่ซาโลยิ่งมีกำลังทวีขึ้น และทำให้พวกยิวในเมืองดามัสกัสนิ่งอั้นอยู่ โดยพิสูจน์ให้เขาเห็นแน่ว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ I love what it says. It just says immediately. ผมชอบมากเลยนะครับที่พระคัมภีร์บอกว่าท่านไม่ได้รีรอ So remember, he was very zealous as a Jewish person against Christians. จำได้ไหมครับว่าเขาเป็นคนที่ขมักเขม้นในการกดขี่ข่มเหงคริสเตียนมาก But as soon as he realized what he was doing, แต่ในขณะเมื่อทันทีที่เขารู้ตัวว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ as soon as he realized, oh man, I should have been a Christian, not been killing Christians. ทันทีที่เขารู้ว่าจริงๆแล้วเขาควรจะมาเชื่อพระเยซูนะไม่ใช่กดขี่ข่มเหงผู้ที่เชื่อพระเยซู He immediately gets to the work of the Christian. เขาก็ทำงานของการเป็นคริสเตียนทันทีครับ Going into the synagogues, เข้าไปในธรรมศาลานะ not to go and arrest and round up and see who believes in Jesus, ไม่ได้ไปจับแล้วนะครับคราวนี้นะฮะ
but to tell everybody else you should believe in him, แต่เพื่อบอกคนเหล่านี้ว่าเขาเนี่ยจะต้องเชื่อพระเจ้า saying he is the Son of God. บอกว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า And then of course there are people who are like, is that Saul? ก็คงมีคนงงนะฮะในเวลานั้นเอ๊ะนี่เปาโลได้ซาโลหรือเปล่านะ Like, wait a minute, that guy, like last week I saw him round up a family and kill them. เดี๋ยวนะคนนี้สัปดาห์ที่แล้วเพิ่งฆ่าครอบครัวคริสเตียนไปไม่ใช่เหรอ Like, is this guy lost his mind? คนนี้เขาคงประสาทเสียไปแล้วนะ That, it's crazy, คือ right? มันเป็นเรื่องที่บ้ามากเลย And for any of us that maybe came from a non-church background, ฉะนั้นเราทั้งหลายบางคนที่ไม่ได้มาจากพื้นฐานการเป็นคริสเตียนมาก่อน like even for myself, หรือแม้แต่กระทั่งตัวของผมเองนะครับ there will be people that stumble across my Facebook page, ก็อาจจะมีบางคนที่มาพอมาเจอหน้า Facebook ของผมเนี่ย or I run into them when we're back in the หรือ States, เมื่อผมไปพบเขาที่อเมริกา and maybe I haven't seen them since high school, แล้วที่ไม่ได้เจอกันตั้งแต่ช่วงมัธยมปลาย and I will tell them about what I'm doing. แล้วเมื่อผมบอกเขาว่าผมทำอะไรอยู่ What? นั่นนะครับ Like, wait a second. It's the same. And to one degree or another. ก็คือมันก็ต่างระดับกันนะ แต่ก็น่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้ Like all of us should have people in our life คือในชีวิตของเราทุกคนเนี่ยควรจะมีคนในชีวิตของเราอะนะ that are kind of astounded, ที่งง like by our own ใน transformation, เรื่องการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา by who we were and who we are. จากคนที่เราเคยเป็นและคนที่เรากำลังเป็นใน I ปัจจุ think บัน even if you were raised in a Christian home, ถึงแม้ว่าคนเติบโตในบ้านของคริสเตียนนะ people should still be able to look at you คนก็น่าจะยังสามารถเห็นได้ and say, yeah, there was kind of this time where you were in the church, คืออาจจะเห็นว่าเอ๊ะมีก่อนหน้านี้ก็อยู่ในโบสถ์นะ you were doing Bible bowl, แล้วก็ไปแข่งขันรอบพีด้วยนะ you were baptized. รับบัพติศมาด้วยนะ All those things were happening. You call yourself a คือสิ่ง Christian, ต่างๆเกิดขึ้นคุณก็เรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียนนะ but at some time it really took hold of you. แต่มีอยู่ช่วงชีวิตหนึ่งที่ความจริงเหล่านี้มันเกิดขึ้นเป็นจริงในชีวิตของเราด้วย It took you to this new ที่ place พาเราไปยังอีกที่หนึ่งที่ใหม่ where you just wanted to go around and tell everybody He is the Son of God. จนถึงขนาดที่วันหนึ่งเราอยากจะบอกทุกคนเลยว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า If you haven't had that experience or that moment yet, ถ้าคุณยังไม่เคยมีประสบการณ์แบบนั้น I pray that this would alert you to the fact that what Paul does should be the normal thing. ผมอยากจะเตือนนะครับและอธิษฐานขอพระช่วยนะครับให้สิ่งที่เปาโลทำเนี่ยเป็นกิจวัตรประจำของเราด้วย Just like John and Peter last week, ก็เหมือนยอห์นกับเปโตรสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับ we cannot stop speaking about what we've seen and what we've heard. คือหยุดไม่ได้เลยที่จะพูดถึงสิ่งที่เราได้เห็นและได้ยิน So I pray that Paul's story would be the story of all of ผม us, อธิษฐานขอให้เรื่องของเปาโลเป็นเรื่องของเราทุกคน and that after this transformation takes place, และภายหลังจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ after the gospel comes in, ภายหลังจากข่าวประเสริฐได้เข้ามาในชีวิต we have a fire that nobody can ever put out. เราจะมีไฟที่ไม่มีใครสามารถดับลงได้เลย Let's pray. อธิษฐานด้วยกันครับ Father, พระบิดาเจ้า thank you for your love. ขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ Thank you for sending your Son. ที่ส่งพระบุตรของพระองค์ We believe that He is the Son of God and the Christ, เราเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าและเป็นพระคริสต์ that you sent Him to live perfectly, ที่พระองค์ได้ส่งพระองค์มาดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างสมบูรณ์แบบ to die for เพื่อ us. สิ้นพระชนม์เพื่อเรา We believe that He was buried เราเชื่อว่าพระองค์ถูกฝังไว้ and that He rose again. และถูกชุบให้เป็นขึ้นมา And we believe that this is the greatest truth that we can know. และเราเชื่อว่านี่เป็นความจริงที่ดีที่สุดที่เราจะสามารถเรียนรู้ได้ And we pray that it would change our เรา lives อธิษฐานขอให้ความจริงได้เปลี่ยนชีวิตของเรา the way that it changed Saul's, เหมือนกับที่เปลี่ยนเซาโล the way that it changed all the lives throughout the New เหมือน Testament. กับที่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตทุกชีวิตในพระคัมภีร์ใหม่ We pray that Tairomprakhun เราอธิษฐานขอให้คริสตจักรได้ล้นพระคุณ would look like the church in the book of จะ Acts, ดูเหมือนคริสตจักรยุคแรกในพระธรรมกิจการ that all of us would be filled with the Spirit, ที่เราทุกคนจะเต็มด้วยพระวิญญาณ that all of us would have the boldness that they had, แล้วก็มีความกล้าหาญเหมือนคนเหล่านั้น that we would not stop speaking the name of เรา Christ จะไม่หยุดพูดพระนามของพระเยซู and sharing the gospel with everybody in our path. และประกาศข่าวดีกับทุกคนที่เดินเข้ามาในชีวิตของเรา Pray that you would prepare hearts and minds around เรา us อธิษฐานขอพระองค์ทรงเตรียมทั้งชีวิตและจิตใจของทุกคนรอบข้างเรา to receive the gospel when we speak it. ที่จะพร้อมรับข่าวดีเมื่อเราประกาศแก่เขา We pray that in Jesus' name. อธิษฐานด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า Amen. John,